สวัสดีครับเพื่อนซีผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inside AI Brief ครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่ต้องบอกว่าหลายคนเห็นพาดหัวข่าวแล้วน่าจะตกใจกันพอสมควรเลยครับใช่ค่ะพาดหัวข่าวหน้าสื่อช่วงนี้ดูน่ากลัวมากทีเดียวคือประเด็นมันอยู่ที่ผลประกอบการไตรมาสแรกปี 2569 ของทาง NER หรือบริษัท Northeast Rubber นั่นเองครับงบที่เพิ่งออกมานี่เองเนอะใช่ครับคือถ้าเราดูแค่ตัวเลขพาดหัวเนี่ยกำไรเขาทรุดลงไปถึง 58% เลยนะครับโหหายไปเกินครึ่งเลยนะคะเนี่ยรายได้รวมก็หดหายไปเยอะเลย ปกติถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้ภาพแรกที่แวบเข้ามาในหัวคือธุรกิจกำลังเจอวิกฤตหนักแน่ๆหรือไม่ก็กำลังหนีตายใช่ไหมล่ะครับเป็นใครเห็นตัวเลขแบบนี้ก็ต้องคิดแบบนั้นแหละค่ะแต่เรื่องที่น่าประหลาดใจที่สุดคือผู้บริหารสูงสุดของ NER เขากลับออกมาประกาศสวนทางกับความตื่นตระหนกของตลาดแบบคนละเรื่องเลยครับอ้าวเขาว่ายังไงคะเขาบอกว่าออเดอร์เราตอนนี้เต็มมือยาวไปจนถึงไตรมาส 3แล้วแถมยังมีแผนขยายกำลังการผลิตครั้งใหญ่เตรียมรับยอดสั่งซื้ออีกฟังดูย้อนแย้งกับตัวเลขกำไรที่ร่วงลงมาเลยนะคะสุดๆเลยครับวันนี้เราก็เลยตั้งเป้าหมายหรือมิชชั่นของรายการเราว่าเราจะมากระเทาะเปลือกงบการเงินไตรมาส 1กองนี้กันครับค่ะเพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังตัวเลขสินะคะใช่เลยครับเราตั้งชื่อหัวข้อหลุยวันนี้ไว้ว่า NER ไตรมาสแรกกำไรสุด 58% พิษราคายางชำแหละออเดอร์บุกและจุดรับรางทองครับเป็นหัวข้อที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะเราจะมาดูกันว่านี่คือวิกฤตที่น่ากลัวหรือเป็นแค่ภาพลวงตาทางบัญชีที่ซ่อนโอกาสครั้งใหญ่เอาไว้กันแน่ครับน่าสนใจมากทีเดียวค่ะเพราะการเจาะลึกข้อมูลกองนี้สิ่งสำคัญที่เราต้องทำคือชวนทุกคนมาแยกให้ออกระหว่างคำว่ากระแสเงินสดที่เกิดขึ้นจริงกับรายการประเมินทางบัญชีค่ะต้องแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะต้องแยกให้เด็ดขาดเลยเพราะถ้าเราเข้าใจโมเดลธุรกิจของ NER ลึกซึ้งพอเราจะเห็นเลยว่าโครงสร้างการบริหารความเสี่ยงของเขาถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อวัฏจักรราคายางโลกที่ผันผวนรุนแรงได้อย่างเหลือเชื่อเลยนะคะซึ่งตรงนี้แหละน่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้บริษัทนี้ฉีกกฎเกณฑ์เดิมๆของธุรกิจสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วไปถูกต้องที่สุดค่ะถ้าอย่างนั้นก่อนเข้ารายการผมนึกถึงคำเปรียบเปรยคำหนึ่งครับคือ NIRA ในไตรมาสนี้เนี่ยอาการมันเหมือนยางรถยนต์ที่โดนตะปู FX ตำจนแบนชั่วคราวโอ้โหเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะยางแบนชั่วคราวครับคือแบนเพราะโดนตะปูต่ำแต่ถ้าเราไปดูที่โครงสร้างยางข้างในจะพบว่ามันยังดีเยี่ยมเครื่องยนต์ยังแรงแล้วก็พร้อมจะปะยางเติมลมกลับมาวิ่งทำ all time high ในไตรมาสถัดไปได้สบายชอบคำเปรียบเปรยนี้จังเลยค่ะงั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากตัวบาดแผลหรือว่ารอยรั่วที่ทำให้ตลาดตกใจกันก่อนดีไหมคะดีเลยครับเอาให้ชัดๆไปเลยว่าตัวเลขที่มันหายไปเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ได้ค่ะถ้าเราเปิดตัวเลขกำไรสุทธิไตรมาส 1ออกมาจะอยู่ที่ 254.37 ล้านบาทซึ่งลดลงไป 58.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนใช่ค่ะส่วนรายได้รวมเนี่ยก็ลดลงไป 17% เหลือประมาณ 7,007 ล้านบาทโอ้โหหายไปเป็นพันล้านเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าพอลองสแกนเข้าไปดูไส้ในตรงส่วนของปริมาณการขายหรือตัววอลลุ่มดูก็พบเรื่องที่น่าสนใจค่ะเป็นยังไงครับลูกค้าหนีไปซื้อที่อื่นหมดเลยหรือเปล่าไม่ใช่เลยค่ะปรากฏว่าวอลลุ่มมันลดลงไปแค่นิดเดียวเองนิดเดียวเหรอครับค่ะคือจากประมาณ 127,000 ตันลดลงมาเหลือ 123,000 ตันหายไปไม่ถึง 3% ด้วยซ้ำค่ะเดี๋ยวนะครับปริมาณขายหายไปไม่ถึง 3% ทำไมรายได้บรรทับบนสุดถึงหดแรงไปตั้ง 17% ขนาดนั้นล่ะครับสาเหตุหลักมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าลูกค้าหายค่ะแต่เป็นเรื่องของราคาล้วนๆเลยอ๋อราคายางในตลาดโลกมันตกใช่ไหมครับใช่ค่ะข้อมูลจากเอกสารระบุชัดเจนเลยว่าราคายางธรรมชาติในตลาดโลกช่วงต้นปี 2569 เนี่ยมีการปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงส่งผลกระทบโดยตรงเลยสิครับแน่นอนค่ะมันส่งผลให้ราคาขายสินค้ายางเฉลี่ยของ NER ลดลงไปถึง 14.78% เลยนะคะโอ้โหเกือบ 15% เลยใช่ค่ะลองนึกภาพตามนะคะในขณะที่บริษัทขายของได้ปริมาณเกือบจะเท่าเดิมลูกค้าก็ยังรับของเข้าโรงงานผลิตยางล้ออย่างต่อเนื่องแปลว่าความต้องการหรือดีมานด์ของตลาดไม่ได้หายไปไหนเลยถูกต้องค่ะดีมานด์ยังอยู่แต่ตัวราคาอ้างอิงต่อกิโลกรัมมันย่อตัวลงตามรอบวัฏจักรของตลาดโลก
เข้าใจแล้วครับพอเอาปริมาณไปคูณกับราคาที่มันถูกลงรายได้รวมมันก็เลยหดตัวลง 17% ตามกลไกนั่นเอง ใช่เลยค่ะ ลูกค้ายังเหนียวแน่น แค่จ่ายถูกลงตามราคาตลาดแค่นั้นเอง ชัดเจนครับ ทีนี้มันมีอีกจุดหนึ่งในรายงานงบการเงินที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่ามันชวนสับสนมากเลยครับ จุดไหนหรอคะ คือในฝั่งการทำงานจริงเนี่ยรายงานบอกว่าบริษัทได้กำไรจากกระแสเงินสดจริง ตอนเก็บเงินลูกค้าต่างชาติเข้ามาตั้ง 31.37 ล้านบาท ใช่ค่ะ ได้กำไรเป็นเงินสดจริง ๆ เข้ากระเป๋าเลย แต่พอกวาดสายตาไปดูบรรทัดขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือที่เรียกกันว่า FX loss เนี่ยก็มีตัวเลขติดลบโผล่มา 80 กว่าล้านบาท ฮะ จนมันไปดึงให้บรรทัดสุดท้ายกลายเป็นขาดทุน FX สุทธิไป 49.58 ล้านบาท มันดูขัดแย้งกันใช่ไหมคะ มากเลยครับ คือไอ้เลข 80 กว่าล้านเนี่ยมันมาจากไหนครับ นี่มันคือ ghost loss หรือว่าขาดทุนทิพย์บนหน้ากระดาษที่เกิดจากเงินบาทแข่งค่า แล้วต้องมานั่งทำประเมินมูลค่ายุติธรรม ที่เรียกว่าการทำ mark to market สัญญา forward ใช่หรือเปล่าครับ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ วิเคราะห์ได้ขาดมาก มันคือรายการ Mark to Market ที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง หรือที่เราเรียกว่า unrealized loss ค่ะ มันทำงานยังไงครับไอ้กลไกนี้เนี่ย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะคะ สมมุติว่าบริษัททำสัญญาขายยางล่วงหน้าเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ ครับ รับเงินเป็นดอลลาร์ ทีนี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะขาดทุนจากค่าเงิน เขาก็เลยไปทำสัญญา forward contract ล็อกเรทเงินบาทเอาไว้กับธนาคารล่วงหน้าเลย อ๋อ เพื่อให้รู้แน่ๆไปเลยว่า ก้อนนี้พอแปลงเป็นบาทแล้วจะได้เงินกลับมากี่บาท ใช่ค่ะ ทีนี้พอถึงวันสิ้นงวดบัญชีของไตรมาสหนึ่งมาตรฐานทางบัญชีเขาบังคับว่า คุณต้องเอาไอ้สัญญาณล็อกเรทที่อยู่ในมือเนี่ยไปกางเทียบกับอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ 31 มีนาคมเป๊ะๆเลย เอาเรทที่ล็อกไว้มาเทียบกับเรทตลาดวันสิ้นงวด ค่ะ ซึ่งบังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยเงินบาทมันเกิดแข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว บาทแข็งแปลว่าดอลลาร์อ่อนลง ใช่ค่ะ พอคำนวณส่วนต่างปุ๊บมูลค่าสัญญาบนหน้ากระดาษมันก็เลยแสดงผลว่าขาดทุนไป 80.95 ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวนะครับ แปลว่าจริงๆ แล้วบริษัทยังไม่ได้ควักเงินสดออกจากกระเป๋าไปจ่ายใครเลยแม้แต่บาทเดียวใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ไม่มีกระแสเงินสดไหลออกเพราะรายการนี้เลยแม้แต่น้อย โห เป็นแค่ตัวเลขทางบัญชีล้วนๆเลย มันเป็นการประเมินมูลค่าตามเกณฑ์คงค้างในทางบัญชีเท่านั้นเองค่ะ ในทางกลับกันอย่างที่คุณตั้งข้อสังเกตไปตอนแรก กระแสเงินสดจริงที่บริษัทรับรู้ตอนเก็บเงินลูกค้าต่างชาติที่ส่งมอบของกันเสร็จแล้วเนี่ย ที่บอกว่าได้กำไรมา 30 กว่าล้านนั่นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ก้อนนั้นต่างหากที่ทำกำไรเงินสดเข้ากระเป๋าได้จริงๆตั้ง 31.37 ล้านบาท ดังนั้นตัวเลขขาดทุน FX ก้อนใหญ่ที่ไปกดทับกำไรสุทธิให้ร่วงลงไปเกือบ 60% เนี่ยมันจึงเป็นแค่ผลกระทบทางบัญชีค่ะไม่ใช่เรื่องของสภาพคล่องหรือว่าความล้มเหลวในการหาเงินของบริษัทเลย ฟังแบบนี้แล้วภาพที่คิดไว้ตอนแรกเปลี่ยนไปเลยนะครับเนี่ย มันเหมือนตะปู FX ตำยางจริงๆ ใช่ค่ะ คุณน้องมองเข้ามาจะคิดว่าโอ้โห เครื่องยนต์พัง รถวิ่งต่อไม่ได้แล้วแน่ๆ แต่ถ้าเดินเข้าไปดูโครงสร้างข้างใน จะเห็นว่าเครื่องยังแรงช่วงล่างยังแน่น แค่รอปะยางแล้วเติมลมใหม่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ พร้อมเหยียบมิดมาวเพื่อทำนิวไฮต่อได้เลย พอมันเป็นแค่เรื่องของยางแบนชั่วคราวจากปัจจัยภายนอก มันก็เลยอธิบายได้ชัดเจนเลยค่ะว่าทำไมระดับผู้บริหารสูงสุดอย่างเฮียชูวิทย์ถึงยังนิ่งและดูมีความมั่นใจสูงมาก อ๋อ เฮียชูวิทย์ CEO ของ NER ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เพราะในโลกของความเป็นจริงเนี่ยหน้าตักของบริษัทยังแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งยังไงครับ ก็การที่ออเดอร์บุ๊กหรือว่ายอดสั่งซื้อล่วงหน้าของเขาถูกลูกค้าจองเต็มยาวไปจนถึงไตรมาส 3แล้วเนี่ยมันหมายความว่าฝ่ายบริหารเขามองเห็นตัวเลขรายได้ล่วงหน้าไปแล้วกว่าครึ่งปีเลยนะคะ โห เต็มไปถึงไตรมาส 3 เลย ค่ะ และเพื่อที่จะพุ่งชนเป้าหมายรายได้ทั้งปีที่ตั้งไว้ระดับ 3.2 หมื่นล้านบาท บริษัทก็เลยเตรียมกางแผนขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอีกถึง 33% เลยค่ะ 33% นี่เยอะมากนะครับ จะทำให้กำลังผลิตรวมไปแตะที่เท่าไหร่ครับ จะดันกำลังการผลิตรวมไปแตะระดับ 685,600 ตันต่อปีเลยค่ะ เป้าหมาย 3.2 หมื่นล้านนี่ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆเลยนะครับ ในเมื่อไตรมาสแรกทำรายได้ไปแค่ 7,000 กว่าล้าน ใช่ค่ะ การที่บอกว่ายอดสั่งซื้อล้นมือไปจนถึงไตรมาส 3 มันก็เหมือนเรามีแม่แรงยกรถขนาดใหญ่ เตรียมไว้แล้ว รอแค่จังหวะเปลี่ยนยางเส้นใหม่ที่ไซส์ใหญ่กว่าเดิมเข้าไปแค่นั้นเอง เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพตลอดเลยนะคะ แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ การมียอดสั่งซื้อในมือเยอะๆ หรือมีกำลังการผลิตมหาศาลเนี่ย
มันก็ไม่ได้การันตีว่าจะทำกำไรได้เสมอไปใช่ไหมล่ะครับ หมายความว่ายังไงคะ ก็ถ้าเกิดต้นทุนวัตถุดิบหลักอย่างยางพารามันสวิงขึ้นสวิงลง รุนแรงตามตลาดโลก พวกเขาจะมีวิชาอะไรเอาตัวรอดในสมรภูมิสินค้าโภคภัณฑ์แบบนี้แหละครับ คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะมันพาเราเข้าสู่หัวใจสำคัญที่ทำให้ NER แตกต่างจากบริษัทโภคภัณฑ์ทั่วไปแบบคนละชั้นเลย มันคือเรื่องอะไรครับ นั่นคือวิธีการบริหารส่วนต่างกำไรหรือเรื่องของ Margin ค่ะ อ๋อ การบริหารมาจิ้น ใช่ค่ะ ต้องขอปูภาพรวมของอุตสาหกรรมก่อนนิดนึงนะคะ คือตอนเนี้ยอุตสาหกรรมยางโลกกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่เลย เกิดอะไรขึ้นครับ ประเทศผู้ผลิตรายใหญ่อย่างอินโดนีเซียและมาเลเซียเนี่ย เกษตรกรเขาเริ่มโค่นต้นยางทิ้งกันแล้วค่ะ อ้าวโค่นทำไมล่ะครับ เขาหันไปปลูกปาล์มน้ำมัน หรือพืชที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าอย่างพวกกาแฟและทุเรียนแทนค่ะ อ๋อหนีไปปลูกทุเรียนกันหมด ใช่ค่ะ พอมันเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้ซัพพลายหรือปริมาณยางในตลาดโลกตึงตัวอย่างหนัก แล้วมันเป็นผลดียังไงกับ NER ล่ะครับ นี่แหละค่ะ คือข้อได้เปรียบเชิงภูมิศาสตร์ของ NER เต็มๆ เพราะฐานการผลิตเขาตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งยังคงมีเครือข่ายวัตถุดิบและเกษตรกรที่ป้อนยางเข้าโรงงานอย่างสม่ำเสมอ คือคนอื่นของขาดแต่เรายังมีของป้อนเข้าโรงงานเรื่อย ถูกต้องค่ะ ทีนี้พอมีของในมือ วิธีที่พวกเขาเอาชนะความผันผวนของราคายางโลกก็คือ การใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า margin hedging strategy ค่ะ ๆ ไอ้กลยุทธ์ margin hedging หรือการป้องกันความเสี่ยงส่วนต่างกำไรเนี่ย กลไกการทำงานจริง ๆ ของมันเป็นยังไงครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ ครับ สมมุติว่าวันนี้เป็นเดือนมกราคม ลูกค้าต่างชาติตกลงสั่งซื้อยางจาก NER โดยล็อกราคาขายกันที่กิโลกรัมละ100 บาท โอเค ขาย101 ทันทีที่เซ็นสัญญาขายปุ๊บ NER จะทำการล็อกต้นทุนด้วยการเข้าไปกว้านซื้อหรือทำสัญญาซื้อยางดิบจากเกษตรกรในพื้นที่ทันทีเลยค่ะ อ้าวซื้อส่วนไว้เลย ใช่ค่ะ สมมติว่าได้ต้นทุนยางดิบมาที่ราคา 90 บาท ครับ นั่นแปลว่าตั้งแต่วินาทีที่ตกลงขายในเดือนมกราคม บริษัทรู้ตัวเลขกำไรขั้นต้น หรือ cash flow margin ทันทีเลยค่ะ ว่าออเดอร์ล็อตนี้จะได้กำไรเนื้อ10 บาทแน่นอน ชัวร์ๆเลย 10 บาท ใช่ค่ะ ไม่ว่าหลังจากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม ราคายางในตลาดโลกจะพุ่งทะยานไป120 บาท หรือดิ่งเหวลงไปเหลือ70 บาทก็ตาม โห กระแสเงินสด10 บาทที่บริษัทจะได้จากดีลเนี้ยมันถูกล็อกเข้ากระเป๋าไปเรียบร้อยตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วค่ะ คือเป็นการเปลี่ยนความเสี่ยงที่คาดเดาได้ไม่ได้ ให้กลายเป็นกระแสเงินสดที่นิ่งและเสถียรไปเลย ถูกต้องเลยค่ะ โห เล่นแร่แปรธาตุล็อกความเสี่ยงกันตั้งแต่วันแรกที่ตกลงกันเลย เก่งมากครับ ใช่ค่ะ นี่แหละคือจุดแข็งของเขา แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าวิชาล็อกต้นทุนของเขามันเจ๋งและสมบูรณ์แบบขนาดนี้ ผมต้องขอจี้จุดอ่อนจากหน้างบการเงินที่เห็นอีกนิดนึงครับ เชิญเลยค่ะ มีจุดไหนสงสัยคะ ทำไมอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin ที่เรียกกันย่อๆว่า GPM ในไตรมาสหนึ่งนี้เนี่ยมันถึงลดลงมาเหลือแค่ 8.62% ล่ะครับ คือจากที่ไตรมาสเดียวกันของปีก่อนเขาเคยทำได้ถึง 10.61% เลยนะครับ ถ้าระบบล็อกกำไร 10 บาทของคุณมันทำงานเป๊ะๆทำไมตัวเลขเป้าหมายบรรทัดนี้มันถึงหดลงมาได้ล่ะครับ แบบนี้แปลว่าวิชาล็อกมาร์จิ้นมีช่องโหว่หรือเปล่า เป็นจุดสังเกตที่เฉียบคมมากเลยค่ะ ใช่ครับ มันดูขัดแย้งกันแปลก และนี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องชำแหละงบการเงินให้ลึกกว่าการดูแค่ผิวเผินนะคะ ๆฮะ สิ่งที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ GPM หน้าบัญชีมันหดลงเนี่ยไม่ใช่วิชาล็อกต้นทุนมันเสื่อมประสิทธิภาพนะคะ แล้วมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากกลไกทางบัญชีที่เรียกว่า time lag ค่ะ time lock ความเหลื่อมล้ำของเวลาเหรอครับ ใช่ค่ะ มันคือความเหลื่อมล้ำของเวลาในการลงบันทึกบัญชี ลองกลับไปที่ตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ ครับ ตัวอย่าง100 บาทกับ 90 บาทใช่ไหม ใช่ค่ะ บริษัทตกลงขายล่วงหน้าและล็อกต้นทุนไว้ตั้งแต่เดือนมกราคมใช่ไหมคะ ครับผม แต่วันที่ส่งมอบของขึ้นเรือ และสามารถบันทึกรายได้ทางบัญชีตามกฎหมายได้จริงๆ คืออีกประมาณ 4 เดือนข้างหน้าเลยค่ะ สมมุติว่าเป็นเดือนพฤษภาคมแล้วกัน อ๋อ แปลว่ากว่าตัวเลขรายได้จะไปโชว์ในงบก็คือช่วงที่ของส่งถึงมือลูกค้าแล้ว ถูกต้องค่ะ ทีนี้ความซับซ้อนมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ในขณะที่รายได้ถูกบันทึกที่ราคา100 บาทตามที่ตกลงไว้เมื่อ 4 เดือนก่อน กฎเกณฑ์ทางบัญชีมักจะบังคับให้คำนวณต้นทุนขายหรือ COGS แบบถั่วเฉลี่ยของสต็อกสินค้าคงคลังย้อนหลังประมาณ 2 เดือนค่ะ
คำนวณแบบถั่วเฉลี่ยย้อนหลังเหรอครับ ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าระหว่างช่วงนั้น ราคายางในตลาดโลกมันเป็นขาลงรุนแรง ต้นทุนทางบัญชีที่ถูกนำมาถั่วเฉลี่ยมันจะปรับตัวลงช้ากว่าราคาขายที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้าค่ะ อืม มันเลยทำให้เกิดส่วนต่างที่แคบลงบนหน้ากระดาษบัญชีกำไรขั้นต้นที่โชว์ในงบมันก็เลยดูบางลงตามไปด้วยค่ะ โอ้โห เข้าใจกระจ่างเลยครับ มันคือภาพลวงตาทางบัญชีของแท้อีกแล้ว ใช่ค่ะ ทั้งที่ในความเป็นจริงกำไรที่เป็นเงินสดส่วนต่างนั้นน่ะถูกออกแบบและล็อกเป๊ะไว้ตั้งแต่ 4 เดือนที่แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ คือกำไรเงินสดน่ะชัวร์แล้วนอนมาแล้ว แต่เกณฑ์ลงบัญชีมันจับต้นทุนเฉลี่ยย้อนหลังมาชนกับราคาขายล่วงหน้า ตอนที่ตลาดยางเป็นขาลง มันก็เลยดูเหมือนส่วนต่างกำไรถูกบีบให้แคบลง อธิบายได้เห็นภาพมากค่ะ แล้วทางฝ่ายบริหารเขาแก้เกมเรื่อง GPM ที่บางลงตรงนี้ยังไงครับ ปล่อยให้มันไหลไปตามยถากรรมเลยไหม ไม่เลยค่ะ และตรงนี้แหละที่โชว์ความเก่าเกมของฝ่ายบริหาร เขาทำยังไงครับ เมื่อพวกเขารู้ดีว่าเปอร์เซ็นต์ GPM ทางบัญชีจะต้องถูกกดดันจากปัญหา time lag พวกเขาจึงหันไปรีดประสิทธิภาพในส่วนอื่นเพื่อชดเชยแทนค่ะ ไปลดรายจ่ายส่วนอื่นแทนเหรอครับ ใช่ค่ะ สังเกตจากรายงานจะเห็นเลยว่าบริษัทสามารถลดค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ SG&A ลงไปได้ถึง 7.49% เลยนะคะ โห ลดไปเยอะเหมือนกันนะ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เขาไปลดต้นทุนทางการเงิน หรือพวกดอกเบี้ยจ่าย ลงไปได้อีก 3.18% ค่ะ ลดดอกเบี้ยได้ยังไงครับ กู้เงินมาน้อยลงเหรอ เป็นผลจากการที่บริษัทบริหารสภาพคล่องได้ดีเยี่ยม จนมีเงินสดเหลือพอไปไถ่ถอนหุ้นกู้ชุด NER 299A คืนได้ก่อนกำหนดเลยค่ะ อ๋อ เอาเงินไปคืนหนี้ก่อนกำหนด ดอกเบี้ยก็เลยลดลง ถูกต้องค่ะ การรีดไขมันรายจ่ายทั้งสองส่วนนี้แหละที่เข้ามาช่วยอุดรอยรั่วของ GPM ทำให้กำไรสุทธิจากการดำเนินงานจริงยังคงทรงตัวได้แข็งแกร่งค่ะ เหมือนพอรู้ว่ากำไรบรรทัดบนจะโดนเกณฑ์บัญชีบีบ ก็ไปรีดไขมันตรงกลางออกเพื่อปกป้องกำไรบรรทัดสุดท้ายเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดมากค่ะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยผมเห็นในเอกสารมีพูดถึงเรื่องการลดสต็อกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษาด้วยครับ อันนี้มันมีนัยยะสำคัญยังไงครับ อ๋อ ช่วงกุมภาพันธ์ถึงเมษายนของทุกปีเนี่ย มันเป็นช่วงที่วงการยางเรียกว่าฤดูปิดกรีด หรือ wintering season ค่ะ ฤดูปิดกรีดคือต้นยางผลัดใบใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ต้นยางจะผลัดใบทำให้ได้น้ำยางน้อยมาก น้ำยางจะออกสู่ตลาดน้อยลงกว่าปกติเยอะเลยค่ะ ซึ่งตามปกติพอกระจุกตัวน้อยของขาดตลาดราคาต้นทุนก็มักจะถีบตัวสูงขึ้นใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ สิ่งที่ NER ทำก็คือ การประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า และจัดการลดระดับสินค้าคงคลังลงอย่างชาญฉลาดในช่วงนี้ค่ะ เพื่ออะไรครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการแบกต้นทุนการเก็บรักษาที่สูงเกินไป และไม่ต้องไปแย่งซื้อวัตถุดิบแพงๆในช่วงที่ของขาดตลาดไงคะ อ๋อ คือรู้ว่าของจะแพงก็เลยระบายของเก่าออกไปก่อน ไม่ต้องเก็บสต็อกเยอะให้เปลืองค่าโกดัง ใช่ค่ะ เป็นการบริหารจัดการสภาพคล่องและคลังสินค้าที่แนบเนียนและรู้จังหวะตลาดดีมากๆค่ะ โห พอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อจิ๊กซอว์เขาด้วยกันเนี่ย ธุรกิจจริง ๆ ของเขายังเดินหน้าตามแผนเป๊ะๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ แผนยังเดินหน้าปกติเลย ออเดอร์ก็ล้นมือ โรงงานก็กำลังขยาย วิชาล็อกต้นทุนก็ทำได้ปกติ จัดการไขมันส่วนเกินก็ทำได้ดีเยี่ยม เห็นด้วยเลยค่ะ แต่ตัวเลขกำไรหน้าสื่อที่พาดหัวว่าลดลง 58%กลับทำให้ราคาหุ้นบนกระดานถูกเทขายจนร่วงลงมาซะงั้น นั่นแหละค่ะ คือประเด็น ความย้อนแย้งระดับนี้แหละครับ ที่สร้างช่องว่างแห่งโอกาสหรือ valuation mismatch แบบเต็มๆเลย ในมุมมองของนักลงทุนสถาบันเนี่ยเขาประเมินความน่าสนใจของหน้าตักตรงนี้ยังไงบ้างครับ ถ้าเรามองผ่านเลนส์ของการประเมินมูลค่าหรือ valuation ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวเลขอยู่ในโซนที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ ตัวเลขตัวไหนครับ ตัวค่า forward PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรล่วงหน้าของ NER ค่ะ ปัจจุบันมันถูกกดให้ต่ำลงมาอยู่ที่ระดับเพียง 3.22 ถึง 4.65 เท่าเท่านั้นเอง แค่ 3-4 เท่าเองเหรอครับ ใช่ค่ะ ซึ่งถือว่าถูกแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของบริษัทในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน ที่มักจะเทรดกันอยู่ทะลุ 10 เท่าขึ้นไปนู่นเลย โห ถูกกว่าค่าเฉลี่ยกลุ่มเกินครึ่งเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนฟูกหนาๆ คอยรองรับแรงกระแทกให้กับนักลงทุนในช่วงที่ราคาหุ้นผันผวน ก็คืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือ dividend yield ค่ะ ฟูกหนาที่ว่านี้มันรองรับแรงกระแทกได้ระดับไหนครับ จ่ายปันผลเยอะหรอครับ
เยอะเลยค่ะ ข้อมูลจากหลายแหล่งระบุตรงกันว่า NER เป็นบริษัทที่มักจะจ่ายปันผลในอัตราที่สูงมาก เฉลี่ยอยู่ในระดับ 8-10% อย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ 8-10% เลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเรายึดตามฐานที่มั่นคงระดับนี้ นี่คือผลตอบแทนที่ชนะเงินเฟ้อและชนะดอกเบี้ยเงินเฟ้อไปไกลลิฟต์เลยค่ะ ชนะขาดลอยเลยครับ ดอกเบี้ยแบงก์ตอนนี้ยังไม่ถึง 3% เลย ในขณะที่มูลค่าหุ้นถูกตีกรอบให้ถูกลง แต่ความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดมาจ่ายคืนให้ผู้ถือหุ้นยังแข็งแกร่งขนาดนี้ นี่จึงเป็นจังหวะที่นักวิเคราะห์สถาบันเขามองเห็นความไม่สมเหตุสมผลของราคาบนกระดานค่ะ คือ PE แค่ 3-4 เท่า แถมปันผล 8-10% นี่มันไม่ใช่แค่การซื้อของถูกแล้วนะครับ ใช่ค่ะ มันเหมือนเราเจอยางรถยนต์เกรดพรีเมียม โครงสร้างระดับรถแข่งฟอร์มูล่าวันแต่ดันถูกเอามาวางขายในกระบะรถล้างสต็อกหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเพียงเพราะแพคเกจจิ้งมันเปื้อนฝุ่นบัญชี FX นั้น โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพความถูกและดีได้ชัดมากค่ะ นี่แหละครับคือจุดที่สถาบันคงมองว่าเป็นจุดรับรางทองของจริงเลย แล้วในมุมมองระดับคอนเซนแซสนักวิเคราะห์เขามองทิศทางหลังจากไตรมาส 1นี้ไว้ยังไงบ้างครับ มุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่หรือคอนเซนแซสประสานเสียงไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ ว่าผลประกอบการในไตรมาส 1ที่เรากำลังชำแหละอยู่นี้ น่าจะเป็นจุดต่ำสุดหรือ bottom out ของปีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ คือแย่สุดแค่นี้แหละ ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว ถูกต้องค่ะ ด้วยแรงหนุนจากออเดอร์ที่ไหลเข้ามายาวๆ จนเต็มไตรมาส 3 และการขยายกำลังการผลิตที่เตรียมรอรับเอาไว้แล้ว พวกเขาคาดการณ์ว่าจะได้เห็นการฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ คือน่าจะกลับมาโตได้แรงๆใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โดยประเมินว่ากำไรมีโอกาสทะยานไปทำนิวไฮหรือสถิติใหม่สูงสุดได้เลยในช่วงไตรมาส 2 และไตรมาส 3 ที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ โห น่าจับตามองมากครับ และถ้าเรากางแผนที่นำทางสายเทคนิคดูประกอบด้วยล่ะครับ หน้าปัดเทคนิคบอกโซนแนวรับแนวต้านสำคัญไว้ตรงไหนสำหรับคนที่กำลังประเมินจังหวะและโอกาส ในเชิงเทคนิคนะคะ ถือว่าตอนนี้มีแนวรับประการหินหรือ accumulation zone ที่มีการสะสมของปริมาณการซื้อขายหนาแน่นมากๆ อยู่แถวๆราคาไหนครับ อยู่ในกรอบราคา 4.60 ถึง 4.80 ค่ะ โซนนี้ถือเป็นฐานที่แข็งแกร่งมาก 4.60 ถึง 4.80 คือโซนรับร่างทองใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ส่วนแนวต้านสำคัญที่ราคาจะต้องฝ่าทะลุขึ้นไปให้ได้ เพื่อเป็นการยืนยันการกลับตัวเป็นขาขึ้นเต็มรูปแบบหรือ up trend ครับ จะอยู่ที่ระดับ 5.25 บาทถึง 5.50 บาทค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มีข้อควรระวังอะไรไหมครับ ดิฉันก็ต้องย้ำเตือนความเสี่ยงที่ไม่อาจมองข้ามได้เหมือนกันค่ะ นั่นคือการแกว่งตัวของค่าเงินบาทค่ะ เรื่อง FX เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ถ้าค่าเงินบาทยังคงผันผวนรุนแรง มันก็อาจจะเข้ามากระทบตัวเลข Mark to Market บนหน้าบัญชีให้สวิงไปมาได้อีกในงบไตรมาสถัดๆไปค่ะ ก็คืออาจจะมีขาดทุนหรือกำไรที่โผล่มาป่วนงบได้อีก ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเราโฟกัสเฉพาะฝั่งกระแสเงินสดและการดำเนินงานหลักต้องบอกว่าบริษัทนี้มีกรอบป้องกันที่หนาแน่นมากค่ะ ชัดเจนครับ ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่จากข้อมูลระดับลึกทั้งหมดที่เรากระเทาะกันมาในวันนี้ กรณีศึกษาของงบไตรมาส 1 NNR ให้บทเรียนอะไรที่สำคัญกับการวิเคราะห์หุ้นในยุคที่ตลาดเต็มไปด้วยความผันผวนและพาดหัวข่าวที่ชวนตื่นตระหนกบ้างครับ บทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดเลยนะคะ คือมันสอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของทักษะในการแยกแยะกำไรกระแสเงินสดออกจากกำไรทางบัญชีค่ะ เป็นเรื่องที่นักลงทุนหลายคนพลาดกันบ่อยเลยนะครับ ใช่ค่ะ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารถาโถม การตัดสินใจขายหุ้นทิ้ง เพียงเพราะเห็นตัวเลขพาดหัวกำไรสุทธิลดลง โดยไม่ได้เข้าไปดูไส้ในว่ามันเกิดจากบรรทัดไหน อาจทำให้เราพลาดโอกาสครั้งใหญ่ไปเลยนะคะ เพราะตัวเลขพาดหัวมันหลอกตาเราได้ กรณีของ NER พิสูจน์ให้เห็นเลยค่ะว่า บริษัทที่มีกลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงที่เฉียบขาด อย่างการล็อกมาจิ้น ครับ และสามารถจัดการต้นทุนภายใน หรือรีดไขมันส่วนเกินได้อย่างยืดหยุ่น จะสามารถเอาชีวิตรอดและสะสมความมั่งคั่งต่อไปได้สบายๆ แม้ต้องเผชิญกับคลื่นลมรุนแรงจากปัจจัยมหาภาคก็ตามค่ะ เป็นการตกผลึกที่เคลียร์และเห็นภาพรวมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ก่อนที่เราจะปิดรายการในวันนี้เนี่ยผมอยากจะชวนมองข้ามช็อตไปไกลกว่าเรื่องของงบไตรมาสเดียวดูบ้างครับ มองไปที่ประเด็นไหนคะ นั่นก็คือเรื่องของลมส่งท้ายระดับเมกะเทรนด์โลกครับ น่าสนใจค่ะเมกะเทรนด์โลกคืออะไรคะ คือตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ เข้าสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ รถ EV กำลังมาแรงมาก ซึ่งรถ EV เนี่ยด้วยน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่มหาศาลและแรงบิดมอเตอร์ที่กระชากสูงกว่ารถยนต์สันดาปทั่วไปมาก
มันทำให้รถหนักและออกตัวแรงใช่ไหมคะ ใช่ครับ มันทำให้ยางล้อสึกหรอเร็วกว่าปกติถึง 20% เลยนะครับ โห สึกหรอเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ ครับผม อุตสาหกรรมนี้จึงต้องการยางล้อที่มีสเปคสูงขึ้น ทนทานขึ้น ซึ่งนั่นหมายถึงความต้องการใช้ยางธรรมชาติคุณภาพสูง ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญ มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยครับ อ๋อ พอเป็นแบบนี้ดีมานด์ยางคุณภาพดีก็จะพุ่งสูงขึ้นไปอีกสินะคะ ใช่เลยครับ นั่นคือดีมานด์ฝั่ง EV ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ไม่แพ้กันเลย ก็คือกฎหมายใหม่ครับ กฎหมายอะไรเหรอคะ การบังคับใช้กฎหมายสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่าของสหภาพยุโรป หรือที่เรียกกันว่า EUDR นั่นเองครับ ที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญเร็วๆนี้ EU Deforestation Regulation ใช่ไหมคะ ใช่ครับ กฎหมายนี้จะกีดกันและแบนผลิตภัณฑ์ยางพาราใดๆก็ตาม ที่ไม่สามารถตรวจสอบย้อนกลับทางภูมิศาสตร์ได้ว่า ไม่ได้มาจากการบุกรุกพื้นที่ป่า แปลว่าถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าได้ตัดไม้ทำลายป่า ยุโรปก็ไม่ซื้อเลยเหรอคะ ถูกต้องครับ ซึ่งเกษตรกรรายย่อย หรือบริษัทในหลายประเทศ ยังไม่พร้อมรับมือกับมาตรฐานนี้เลยครับ น่าเป็นห่วงสำหรับคนที่ไม่พร้อมนะคะ แต่ NER เขาได้เตรียมความพร้อม และปรับกระบวนการผลิต ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ESG นี้มาระยะหนึ่งแล้วครับ โห มองการไกลมากเลยค่ะ ทำให้ท่ามกลางซัพพลายยางโลกที่ตึงตัว NER จะกลายเป็นซัพพลายเออร์ระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ตลาดยุโรปได้ทันที แบบไร้คู่แข่งเลยครับ นี่คือโครงสร้างใหญ่ระดับโลกที่พร้อมจะผลักดันให้ NER กล่าวเข้าสู่มิติใหม่ของการเติบโตครับ ทั้งกระแส EV ที่เร่งการใช้ยางคุณภาพสูง และกำแพง EUDR ที่คัดกรองคู่แข่งออกไป นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการซ่อมยางที่โดนตะปูตำแล้วนะคะเนี่ย อ้าว แล้วมันคืออะไรล่ะครับ แต่มันคือการอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่ยกชุด เตรียมขึ้นสู้ในหลีกที่ใหญ่กว่าเดิมชัดๆเลยค่ะ จริงที่สุดครับ วันนี้เราได้กระทบเปลือกและเจาะลึกกันจนเห็นแก่นแท้ของสถานการณ์ที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขบัญชีเรียบร้อย หวังว่าการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับเพื่อนซีผู้ฟังในการประเมินมูลค่าธุรกิจในโลกแห่งความเป็นจริงได้นะครับ ใช่ค่ะ การแยกแยะข้อมูลและเข้าใจกลไกเบื้องหลังอย่างถ่องแท้ คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการนำทางฝ่าความผันผวนของตลาดเลยค่ะ การเจาะลึกในวันนี้คงจะทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ระหว่างภาพลวงตากับโอกาสที่ซ่อนอยู่ มันมีเส้นบางๆของความเข้าใจกั้นเอาไว้เท่านั้นเองค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามรับฟังการวิเคราะห์เจาะลึกแบบทะลุปรุโปร่งกับเราในวันนี้ และต้องขอบคุณทุกยอดซูเปอร์แตงส์รวมถึงค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ส่งเข้ามาสนับสนุนรายการเราด้วยนะครับ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยขับเคลื่อนทีมงานมดงาน AI ของเรา ให้มีพลังไปขุดคุยข้อมูลลึกๆมาฝากกัน สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ที่พาไปทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังความจริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และกดแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้มดงานและเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนก้าวข้ามทุกความผันผวนของตลาด แล้วทะยานสู่ร่างทองไปด้วยกันครับ บางครั้งยางที่ดูเหมือนแบนติดพื้น อาจจะแค่กำลังรอเวลาเติมลมให้เต็ม เพื่อพุ่งทะยานเข้าสู่สนามแข่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะคะ ใช่เลยครับสำหรับวันนี้พวกเรา2 คนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ